คุณกำลังพบกับ Space วิทยาพื้นที่รอบรู้เรื่องอวกาศกับผมนิปุนแก้วเรือนครับคุณกำลังพบกับ Space วิทยาพื้นที่รอบรู้เรื่องอวกาศครับสำหรับ Space ใน EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของสภาพอวกาศหรือว่า Space Weather นั่นเองครับว่าในอวกาศเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างมันเกิดลมได้หรือเปล่าเกิดพายุได้หรือเปล่าหรือว่าเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเราจะมาลองดูกันครับสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในอวกาศครับอันแรกเลยเนี่ยอันที่เราจะสนใจเป็นหลักเลยครับก็คือในเรื่องของ radiation หรือว่าการแผ่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองครับรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าครับเป็นรังสีที่เราจะสามารถแบ่งความแตกต่างของมันได้เนี่ยจากความถี่ของช่วงคลื่นครับมันก็คือคลื่นแสงที่ตกกระทบหน้าตกกระทบสายตาเรานี่แหละแต่ถ้ามันเปลี่ยนความถี่สูงขึ้นไปครับมันจะกลายเป็นรังสีอัลตราไวโอเลตรังสีเอ็กซเรย์รังสีแกมมารังสีบีตาอื่นๆที่มีความอันตรายหรือว่าเป็น radiation ที่เกิดขึ้นในอวกาศเมื่อโดนผิวหนังโดนตัวของเราเนี่ยทำให้เกิดการเสียหายของเซลล์หรือว่าทำให้เกิดการเสียหายกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆได้ครับนี่แหละครับคือตัว radiation และ radiation ที่เกิดขึ้นในอวกาศครับจะแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกครับคือ solar radiation หรือว่า solar storm พายุที่เกิดขึ้นพายุสุริยะลมสุริยะอีกอันหนึ่งครับคือ cosmic radiation หรือว่าการแผ่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้าที่มาจากนอกระบบสุริยะจักรวาลของเราในอวกาศด้านนอกในกาแล็กซีด้านนอกครับเขาก็มีลมสุริยะลมคอสมิกรังสีจากดวงอาทิตย์ครับก็ไปต้านกับรังสีจากข้างนอกเพื่อปกป้องห่อหุ้มระบบสุริยะของเราเอาไว้แต่รังสีจากข้างนอกครับเขาก็ยังสามารถสลิปเข้ามาได้สร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องปกป้องตัวเราเองและปกป้องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งจากรังสีสุริยะที่มาจากดวงอาทิตย์และรังสีคอสมิกที่มาจากนอกระบบสุริยะจักรวาลนั่นเองครับสำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากพายุสุริยะครับมีมากมายหลากหลายรูปแบบเลยถ้าเราย้อนกลับไปในปี 1859 ครับหรือว่า Carrington Event ที่เกิดขึ้นในปีนั้นเนี่ยสมัยนั้นครับเรามีเสาโทรเลขแล้วเราก็มีสายโทรเลขพายุสุริยะที่เกิดขึ้นในปีนั้นครับมันทำให้สายโทรเลขทั่วโลกนะครับทุกคนเกิดการลัดวงจรเป็นการล่มครั้งแรกๆของระบบสื่อสารที่ครอบคลุมทั่วโลกซึ่งเกิดขึ้นมาจากพายุสุริยะหรือว่า Solar Storm นั่นเองครับและในช่วงต่อมาครับก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันขึ้นอีกครับอย่างเช่นอีเวนต์ของ Storm of 1989 ครับที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ไฟฟ้าดับทั่วประเทศแคนาดาเลยครับและตัดภาพมาในยุคปัจจุบันครับมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับว่าบิตในอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครับเกิดการฟลิปขึ้นหลายคนอาจจะงงว่าบิตฟลิปในคอมพิวเตอร์เกิดขึ้นได้ยังไงครับถ้าเราดูในโค้ด source code ของคอมพิวเตอร์เนี่ยคอมพิวเตอร์เขาจะประกอบขึ้นด้วยโค้ด010101ซึ่งนั่นเกิดมาจากตัวเซมิคอนดักเตอร์ครับเขาเซตให้เนี่ยมีการเปิดปิดนำไฟฟ้าได้นำไฟฟ้าไม่ได้0101เปิดปิดและไอ้เจ้าโซลาร์เรดิเอชันเนี่ยครับมันไปชนกับเซมิคอนดักเตอร์ที่เป็นตัวซิลิคอนปึ้งแล้วมันทำให้เกิดบิตเนี่ยที่ฟลิปจาก0กลายเป็น1โค้ดผิดตอนนั้นไปเปลี่ยนผลการเลือกตั้งของประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยผลการโหวตเปลี่ยนไปเลยครับจากการโหวตออนไลน์ที่เก็บไว้ในระบบอิเล็กทรอนิกส์นี่ครับจึงเป็นผลกระทบของพายุสุริยะตั้งแต่โทรเลขไปจนถึงระบบไฟฟ้าไปจนถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าสามารถส่งผลกระทบได้แม้แต่ระบบการเลือกตั้งเลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นแล้วครับการป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากพายุสุริยะเนี่ยเราก็ทำเป็นกิจกรรมแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆครับนั่นคือการเฝ้าระวังและการป้องกันครับเหมือนกับการป้องกันภัยพิบัติทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นจากสภาพอากาศบนโลกเลยครับมาดูที่การเฝ้าระวังก่อนครับเราก็จะใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศและสถานี observatory ต่างๆเนี่ยในการเฝ้าดูเฝ้าระวังจับตาเก็บข้อมูลต่างๆมาเพื่อจะ predict ว่ามันจะเกิดโซลาร์สตอร์มขึ้นในเดือนนี้ของปีนี้ปีนั้นนะและต่อมาก็คือการป้องกันครับตัวดาวเทียมตัวแผงอิเล็กทรอนิกส์ตัวโครงข่ายวงจรต่างๆเนี่ยเมื่อมนุษย์เรารู้แล้วว่ามันสามารถได้รับผลกระทบจากโซลาร์เรดิเอชันครับมนุษย์เราก็มีการคิดค้นระบบป้องกันเพื่อจะปกป้องทรัพยากรและแอสเซทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอวกาศของเราทั้งที่อยู่ในวงโคจรและที่อยู่บนพื้นโลกและในส่วนของการเฝ้าระวังและจับตาดูครับปัจจุบันก็มี Space Agency หลากหลายเอเจนซี่เลยไม่ว่าจะเป็น NASA Space Weather Prediction Center ครับหรือว่าเป็น JISDA ของไทยเราเองก็ตามครับก็มีการนำเทคโนโลยีอวกาศและเทคโนโลยีการจับตาดูอวกาศต่างๆมาใช้เพื่อจะสามารถพยากรณ์สามารถเก็บข้อมูลสภาพอวกาศต่างๆและนำไปพัฒนาเทคโนโลยีที่มีการวางโครงข่ายป้องกันเพื่อให้เทคโนโลยีอวกาศและเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ของเราที่เราใช้อยู่ในทุกๆวันนี้เนี่ยมีความคงทนต่อพายุสุริยะและลมสุริยะมากขึ้นนั่นเองครับและอีกเช่นเคยครับกลับมาพบกับความรู้ดีๆเรื่องอวกาศได้ใหม่ใน Space วิทยา EP ถัดไปครับ